ก็วันนี้เห็นการแบ่งปันเห็นเด็กเห็นผู้ใหญ่ที่เขาได้มายืนรอได้รับอาหารได้คุยกันได้พูดจากันในชุมชนอย่างเงี้ยครับเวลาเราทำอย่างเงี้ยเรามองเนี่ยมันรู้สึกดีนะมันรู้สึกอิ่ม